ครับสวัสดีครับพี่น้องสื่อทุกท่านนะครับด้วยจากการตรวจสอบข้อมูลของกรมวิทยานะครับพบว่าขณะนี้ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะครับตั้งแต่วันที่3 มีนาคม 2560 นะครับสำหรับฤดูร้อนปีนี้ก็อาจจะช้ากว่าค่าปกติเล็กน้อยนะครับซึ่งตอนนี้อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นตามลำดับนะครับและสูงอย่างต่อเนื่องในตอนกลางวันนะครับประกอบกับลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือหรือลมหนาวได้เปลี่ยนเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้โทษนะเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้หรือลมฝ่ายใต้นะครับซึ่งก็แสดงถึงการเข้าสู่ฤดูร้อนของปีนี้นะครับซึ่งปีนี้บริเวณภาคเหนือของเราเฉียงเหนือเนี่ยในช่วงต้นของฤดูร้อนนี้อาจจะยังคงเย็นอยู่บ้างนะครับแต่อุณหภูมิจะสูงขึ้นตามลำดับนะครับแล้วก็ฤดูร้อนปีนี้คาดว่าที่สุดประมาณกลางเดือนพฤษภาคมนะครับซึ่งมีเรื่องต่อเนื่องก็คือในขณะนี้เราตรวจพบว่ามีบริเวณความกดอากาศสูงระลอกใหม่ลงมานะครับซึ่งเมื่อปะทะกับอากาศร้อนที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้จะทำให้เกิดเป็นลักษณะของพายุฤดูร้อนซึ่งคาดว่าบริเวณพื้นที่ที่รับผลกระทบก็คือในวันที่7-8ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับภาคตะวันออกนะครับวันที่8ที่9ก็คือภาคเหนือกับภาคกลางนะครับลักษณะของพายุฤดูร้อนก็คือจะมีลักษณะของฝนฟ้าคะนองมีลมกระโชกแรงนะครับมีลักษณะของฟ้าผ่าลักษณะของบางพื้นที่อาจจะเกิดขั้นลูกเห็บตกได้นะครับซึ่งอันตรายของพายุฤดูร้อนก็คือเรื่องของลมกระโชกแรงอาจจะสร้างความเสียหายกับสิ่งก่อสร้างที่ไม่แข็งแรงนะครับรวมทั้งกิ่งไม้ต้นไม้ต่างๆอาจจะหักโค่นลงมาทับเป็นอันตรายกับผู้คนนะครับอีกอย่างนึงคือเรื่องของฟ้าผ่าซึ่งในช่วงต้นฤดูร้อนนะครับเมื่ออากาศเย็นปะทะเช่นนี้มักจะเกิดลักษณะของฟ้าผ่าเกิดขึ้นนะครับอันตรายก็คือผู้ที่อยู่กลางแจ้งนะครับผู้ปฏิบัติงานกลางแจ้งไม่ว่าจะเป็นการเล่นกีฬาหรือการทำงานก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการประกาศ2เรื่องในวันนี้นะครับก็คือเรื่องของการเข้าสู่ฤดูร้อนกับประกาศเตือนเรื่องพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นในช่วงวันที่7 8 9นะครับแล้วหลังจากพายุฤดูร้อนหมดไปแล้วนะครับอุณหภูมิประเทศไทยจะสูงอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือขณะนี้หลายที่ประเทศไทยอุณหภูมิสูง37-38 องศาแล้วนะครับเมื่อเข้าสู่ร้อนนี้อุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกซึ่งปีนี้เราคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในประเทศไทยโดยเฉพาะในภาคเหนือภาคเหนือตอนบนนะครับจะอยู่ประมาณ42-43 องศาในช่วงปลายเดือนเมษายนต่อต้นเดือนพฤษภาคมนะครับสำหรับภาคกลางจะอยู่ประมาณ41-42 องศานะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ต้องระวังนะครับเพราะว่าอุณหภูมิขณะนี้ร่างกายคนอาจจะปรับตัวไม่ทันนะครับเรื่องของฮิสโตรกเรื่องของอุณหภูมิที่สำหรับคนที่ร่างกายไม่แข็งแรงนะครับอาจจะเกิดอาการป่วยได้ง่ายนะครับรวมทั้งการเกิดไฟไหม้ไฟป่าทั้งหลายนะครับซึ่งขณะนี้หลายๆพื้นที่อาจจะเกิดด้วยคนแต่เมื่ออุณหภูมิสูงถึง40 องศาเนี่ยโดยธรรมชาติก็สามารถเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเรื่องการก่อไฟเรื่องการจุดไฟทั้งหลายนะครับก็เป็นเรื่องที่ทางกรมวิทยาฝากเตือนไปยังประชาชนนะครับเพื่อที่จะรับมือกับฤดูร้อนปีนี้รวมทั้งพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นในช่วง2 วันข้างหน้านี้นะครับไม่ทราบมีท่านใดจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไหมครับ